วัสดีค่ะทุกคนในคลิปนี้นะคะปามก็จะพาทุกคนมาแกะคอมอีกรอบหนึ่งค่ะเนื่องจากว่าคลิปก่อนหน้าใช่ไหมคะที่ปามเปลี่ยนเมนบอร์ดอันที่ซ่อมอะไปใส่ในคอมแล้วไม่ดีเทคการ์ดอันที่2ใช่ไหมคะปามก็เลยเปลี่ยนไปเป็นตัวอะไรเหมือนเดิมนะตอนนี้เมื่อวานนะคะปามได้ทักไปที่ manufacturer นะคะทาง technical support เขาก็สอบถามเราว่าทำไมมันถึงไม่มองนะคุณใส่ฮาร์ดแวร์ไปกี่ตัวอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็สรุปได้ความว่าเมนบอร์ดรุ่นที่ปั๊มใช้นะคะไม่รองรับการ์ดจออันที่2ถ้าหากว่าปั๊มใช้ SSD M2 2 ตัวค่ะซึ่งเดี๋ยววันนี้เนี่ยปั๊มจะแกะเอาตัวที่ถูกซ่อมเนี่ยใส่ไปในคอมอีกทีนึงค่ะแล้วก็จะลองเอา SSD M2 ออกตัวหนึ่งแล้วก็เทสว่ามันจะใช้ได้จริงไหมมันจะดีจริงไหมหรือที่จริงแล้วเมนบอร์ดเราไม่ได้เสียนะคะทุกคนอีกอย่างหนึ่งคือตัวที่ปามใช้เป็นอะไหล่ตอนนี้นะคะมันเป็นอีกโมเดลหนึ่งไม่ใช่ B550 แต่ว่าเป็น X570 ก็คือเป็นรุ่นแบบรุ่นโปรอ่ะการรองรับ device ต่างๆหรือจำนวน device ต่างๆที่มันจะสามารถทำงานด้วยกันในเวลาเดียวกันได้เนี่ยมันก็ลิมิตนะคะแต่ถ้าเป็นตัวโปรอ่ะมันก็จะทำงานด้วยกันพร้อมกันอย่างพร้อมเพรียงกันนะคะซึ่งถ้าหากว่าใครวางแผนที่จะใช้ GPU 2 ตัวSSD 2 ตัวก็ต้องไปดูรุ่นเมนบอร์ดให้ดีๆค่ะว่าเขารองรับกี่อันอะไรบ้างนะคะก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นความรู้ใหม่ที่ปามได้รับมานะคะโอเคเดี๋ยวไปแกะคอมกันอีกครั้งค่ะทุกคนเหมือนเดิมค่ะและอุปกรณ์ของเราก็คือไขควงอันชุดเล็กแล้วก็ชุดใหญ่นะคะแล้วก็มีอุปกรณ์เพิ่มนะคะก็คือปามไปยืมเพื่อนมาติดตั้งอุปกรณ์ในบ้านนะคะแล้วก็มันเปลี่ยนหัวให้เป็นสกรูได้ซึ่งมันจะช่วยเราประหยัดแรงในการขันน็อตนะคะเหมือนเดิมนะคะเอาตัวนี้ออกก่อนเนาะซึ่งก็ต้องแกะอันนี้ออกอันนี้ก็ต้องเช็ดออกนะมาถึงการแกะ SSD ค่ะปามใช้สกรูอันเล็กเนาะก็มันเป็นแพ็กเกจแบบนี้เปิดเข้ามาก็จะมีหลายอันให้เลือกอยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นรูปอะไรรูปดาวรูปแฉกซึ่งอันนี้เนี่ยมันสามารถชาร์จแบบ USB-C ได้ด้วยนะแล้วใส่ไปเนาะตัว R นะคะมันจะเป็นแบบหมุนเข้าส่วน L นี่ก็คือ D screw แบบหมุนออกหลังจากที่เอาฮาร์ดแวร์ออกจากเมนบอร์ดแล้วนะคะปามก็จะเอาน็อตที่ยึดเมนบอร์ดกับเคสเนี่ยออกทีละตัวนะคะแล้วก็เก็บทำแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะจนสุดท้ายเราก็จะเอาเมนบอร์ดออกมาจากเคสได้ค่ะคือแบบถ้าเราใช้สว่านเนี่ยมันต้องแบบค่อยๆแบบเบาๆมากเลยอะเพราะว่ากลัวฮาร์ดแวร์เสียหายนะคะแล้วก็มันค่อนข้างแพงเดี๋ยวปามจะค่อยๆใส่น็อตยึดกับยึดเมนบอร์ดกับเคสนะคะก็คือตอนนี้เราติดตั้งตัวเมนบอร์ดลงไปในเคสแล้วนะคะลำดับต่อไปมันก็จะติดตั้ง CPU ค่ะทุกคนจากคลิปที่แล้วนะที่ปั๊มบอกว่าตัวนะคะจะเช็ดก่อนตัว CPU เนี่ยมันจะมีสามเหลี่ยมเล็กๆนะคะไม่รู้ว่าในกล้องจะเห็นไหมนะอยู่บริเวณนี้นะคะซึ่งอันนี้จะต้องตรงกับตัวเมนบอร์ด
ที่เราจะเอาไปใส่ด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันชัดๆนะคะว่าใส่ยังไงที่สำคัญนะห้ามจับทองนะต้องจับด้านข้างอย่างนี้เอาล่ะเดี๋ยวมาดูตรงที่ในเมนบอร์ดนะคะปามจะต้องปลดสลักก่อนก็คือปลดออกแบบนี้ปุ๊บมันจะดังแก๊กอ๋อดังแล้วนะคะมันนิดเดียวจริงๆอ่ะสามเหลี่ยมนะคะสามเหลี่ยมมาใหม่เล็กนิดเดียวจริงๆกับสามเหลี่ยมตรงนี้นะคะต้องตรงกันจะเห็นว่าสังเกตว่ามุมอื่นนะมันจะไม่มีสามเหลี่ยมเลยนะคะมันจะมีแค่ตรงนั้นที่เดียวใส่ลงไปเลยค่ะเรียบร้อยปิดนะคะมันจะมาล็อกกับตรงด้านข้างนี้พอดีนะปามว่าปามควรจะต้องใส่ตัวขาตั้งตัวคูลลิ่งก่อนแต่เผอิญว่าปามใส่เทอร์โมเพสไปแล้วค่ะก็เลยต้องรีบติดตั้งขาตั้งเพื่อที่จะไม่ให้ตัวเทอร์โมเพสมันแห้งไปซะก่อนค่ะอันนี้ปามก็ต้องเช็ดออกก่อนนะเช็ดออกให้เกลี้ยงเลยนะเรียบร้อยค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะติดตั้งพัดลมเดี๋ยวทีนี้เราก็จะเสียบสายไฟพัดลมนะคะไอตัวเนี้ยที่เสียบสายไฟนะคะมันจะเป็นแบบเนี้ยตัวคอนเนคเตอร์นะส่วนปลั๊กก็จะเป็นแบบนี้นะคะเดี๋ยวปามจะเอานี้ไปต่อหลังจากนั้นนะคะเราก็จะเริ่มต่อพอร์ตต่างๆเข้ากับเมนบอร์ดให้เรียบร้อยค่ะไม่ว่าจะเป็นสายไฟเลี้ยงเมนบอร์ดสาย SATA สายไฟเลี้ยง CPU แล้วก็สายไฟที่ต่อกับเคสค่ะรวมไปถึงฮาร์ดแวร์อย่างเช่น SSD แล้วก็ RAM ด้วยค่ะนาทีระทึกใจมาแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาเปิดเครื่องกันว่าเป็นยังไงตอนนี้ปั๊มเสียบสายต่างๆเสร็จหมดแล้วนะไปคือเหมือนว่ามันบูตเข้าไบออสได้นะคะแต่ว่ามันดับสรุปตอนนี้ก็คือว่าปั๊มไม่สามารถที่จะใช้ SSD 1 ตัวได้นะคะก็เลยจำเป็นจะต้องใช้ SSD 2 แล้วก็การ์ดจอ1ไปก่อนแล้วถ้าถามว่าจะรื้อเมนบอร์ดอีกไหมวันนี้ก็คงยังไม่รื้อค่ะเพราะว่าเดี๋ยวขอผ่านช่วงงานเยอะที่ปลายมิถุนายนไปก่อนค่ะแล้วเดี๋ยวมาหาคำตอบหาวิธีแก้อีกทีว่าเราจะแก้ไขยังไงหรืออาจจะต้องได้ลง Windows ใหม่แล้วปามก็ต้องไปลง Windows ใหม่โดยที่เอาSSD อีกอันนึงออกมานอกเครื่องก่อนคือปัญหาตอนนี้นะคะคือว่า SSD ตัวนั้นของปาล์มมันหาไม่เจอค่ะทั้งที่มีอยู่อันเดียวนะอันนี้เป็นตัว USB นะที่ปาล์มคิดว่าปาล์มจะต้องลง Windows ก็คือกดไปแล้วนะคะ Custom ตรงนี้แต่ว่ามันหาไม่เจอค่ะปั๊มก็เลยใส่ SSD กลับเข้าไปทั้ง2ตัวแล้วก็ไปทำการ Reset Disk PC ค่ะก็ Reset ได้ประมาณหนึ่งนะคะแต่ใช้เวลานานมากเลยก็เลยกด Cancel ค่ะสุดท้ายปาล์มกลับเข้า BIOS อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ลง Windows ได้สำเร็จค่ะด้วยการที่ใส่ SSD เพียงแค่1ตัวเท่านั้นก็คือตัว2 TB นั่นเองค่ะคือตอนนี้นะคะปาล์มลองเข้าตัว Device Manager แล้วก็เช็คกับดิสละค่ะเรียบร้อยหลังจากที่ซ่อมมาเป็นเกือบอาทิตย์นะคะตอนนี้มองเห็น2การ์ดเรียบร้อยแล้วค่ะ